สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอังกฤษและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งสุดยอดตำนานนักเตะคนนั้นคือล็อบบี้ฟาวเลอร์ล็อบบี้ฟาวเลอร์เกิดเมื่อวันที่ 9 เมษายน ปีค.ศ. 1975 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 48 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์มีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 173 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอังกฤษ จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของล็อบบี้ฟาวเลอร์กันดีกว่านะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าสไตล์สไตรเกอร์เป็นหลักล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับเขาเป็นผู้เล่นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบในเรื่องของการจบสกอร์โดยเขาเป็นกองหน้าที่มีความสามารถในการฉกฉวยโอกาสทำประตูและยังมีการยิงที่แม่นยำและทรงพลังจากทั้งในและนอกพื้นที่ของกรอบเขตโทษได้เป็นอย่างดีซึ่งเขายังมีประสิทธิภาพในการเล่นลูกกลางอากาศได้ดีอีกด้วยโดยล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับเขายังเป็นกองหน้าที่รวดเร็วและมีเทคนิคที่ดีในระดับหนึ่งซึ่งนอกจากความสามารถในการทำประตูแล้วล็อบบี้ฟาวเลอร์เขายังเป็นกองหน้าที่มีความสามารถในการสร้างโอกาสสร้างจังหวะและประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีในระดับหนึ่งซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์เขานั้นเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในช่วงยุคของเขาเลยแต่ถึงแม้ล็อบบี้ฟาวเลอร์จะเป็นกองหน้าที่โดดเด่นเพียงใดนะครับแต่เขานั้นมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างนั่นคือเขาเป็นผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในการเป็นผู้เล่นนักฟุตบอลอาชีพของเขาและซึ่งด้วยสาเหตุนี้นะครับเขามักจะโดนจำกัดในการลงเล่นอยู่บ่อยครั้งต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของล็อบบี้ฟาวเลอร์ต่อนะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1993 ในช่วงอายุวัย 18 ปี โดยล็อบบี้ฟาวเลอร์เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษโดยล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับเขาได้เป็นผู้เล่นทีมชุดเยาวชนของสโมสรลิเวอร์พูลที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ซึ่งล็อบบี้ฟาวเลอร์ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปเสริมเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งและเขาก็สามารถโชว์ฟอร์มในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งได้อย่างโดดเด่นโดยในฤดูกาลแรกของล็อบบี้ฟาวเลอร์กับลิเวอร์พูลนะครับเขาทำประตูให้กับสโมสรลิเวอร์พูลชุดใหญ่ได้ถึง 18 ประตูกับสโมสรโดยเป็นรองเพียงแค่เอียนรัดสุดยอดกองหน้าชาวเวลส์ในฤดูกาลนั้นซึ่งในช่วงฤดูกาลที่ 2 กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและยังโชว์ความเป็นสุดยอดกองหน้าด้วยการเป็นดาวซันโวของสโมสรโดยทำประตูไปถึง 31 ประตูรวมทุกรายการและหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้กลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลในสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้นทันทีซึ่งหลังจากนั้นล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลได้อย่างยาวนานและได้พาลิเวอร์พูลครองความยิ่งใหญ่ด้วยการกวดแชมป์มากมายหลากหลายรายการในเวลาต่อมาแต่ถึงแม้ล็อบบี้ฟาวเลอร์จะมีช่วงต้นอาชีพกับสโมสรที่สุดยอดเพียงใดนะครับแต่ในช่วงหลังที่เขาลงรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลนะครับเขานั้นได้มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังรบกวนตลอดในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรและในช่วงนั้นสโมสรลิเวอร์พูลได้มีสุดยอดกองหน้าหลายคนเข้ามาสู่สโมสรซึ่งเป็นเหตุทำให้ล็อบบี้ฟาวเลอร์มีการแข่งขันในตำแหน่งกองหน้าที่สูงขึ้นโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ล็อบบี้ฟาวเลอร์ลงรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลนะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์พาสโมสรลิเวอร์พูลคว้าแชมป์อย่างยูฟ่ายูโรปาลีกและยูฟ่าซุปเปอร์คัพ
แชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปอย่างละ1รายการซึ่งล็อบบี้ฟาวเลอร์เขายังพาสโมสรลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ EFL คัพได้2รายการและ FA คัพอีก1รายการซึ่งในช่วงที่ล็อบบี้ฟาวเลอร์เป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลในช่วงนั้นนะครับนั่นคือในช่วงฤดูกาล 2000 ล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาได้พาสโมสรลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ให้กับสโมสรได้ถึง3รายการในฤดูกาลเดียวกันโดยจุดเปลี่ยนของเขากับสโมสรได้เกิดขึ้นในช่วงฤดูกาล 2001 ล็อบบี้ฟาวเลอร์ได้มีปัญหาขัดแย้งกับผู้จัดการทีมอย่างเจอราร์ด อูริเยผู้จัดการทีมชาวฝรั่งเศสซึ่งล็อบบี้ฟาวเลอร์ในเวลาต่อมาเขาก็ได้โดนลดบทบาทและได้ย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุดโดยล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาทำประตูให้กับสโมสรลิเวอร์พูลได้ถึง171ประตูจากการลงเล่นถึง330นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลได้ถึง9ฤดูกาลโดยในช่วงปีค.ศ. 2001 ล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาได้ย้ายจากสโมสรลิเวอร์พูลเข้าสู่สโมสรลีดส์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษในช่วงนั้นโดยในช่วงแรกของล็อบบี้ฟาวเลอร์กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาได้มีอาการบาดเจ็บในช่วงกลางฤดูกาลแต่เขายังสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งแต่จุดเปลี่ยนของล็อบบี้ฟาวเลอร์กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับนั่นคือในช่วงท้ายฤดูกาลสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดได้เกิดวิกฤตทางการเงินของสโมสรอย่างรุนแรงจึงเป็นเหตุทำให้สโมสรได้ปล่อยนักเตะดาวดังมากมายอาทิเช่นนะครับลิโอเฟอร์ดินานด์และล็อบบี้คีนรวมถึงล็อบบี้ฟาวเลอร์ให้ออกจากสโมสรซึ่งนั่นยังเป็นยุคของการสิ้นสุดความเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ในอังกฤษไปด้วยโดยล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาลงรับใช้สโมสรลีดส์ยูไนเต็ดได้แค่1ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้33นัดรวมทุกรายการโดยในช่วงมกราคมปีค.ศ. 2002 ล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาได้ย้ายจากสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดเข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษในช่วงนั้นย้ำนะครับว่าในช่วงนั้นซึ่งปัจจุบันสโมสรแห่งนี้ได้กลายเป็นสโมสรใหญ่ในอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในช่วงแรกของล็อบบี้ฟาวเลอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเขาใช้เวลาสักพักเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสโมสรโดยเขาใช้เวลาเกือบครึ่งฤดูกาลเพื่อฟื้นคืนฟอร์มของเขาซึ่งหลังจากที่เขาปรับตัวให้เข้ากับสโมสรได้นะครับเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งโดยล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาทำประตูให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แค่28ประตูจากการลงเล่นถึง92นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึง3ฤดูกาลกว่าๆและได้หมดสัญญากับสโมสรไปในท้ายที่สุดโดยในช่วงมกราคมปีค.ศ. 2005 เขาได้ย้ายจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรแรกเดิมของเขาในช่วงต้นอาชีพโดยในช่วงแรกของล็อบบี้ฟาวเลอร์กับลิเวอร์พูลนะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาโชว์ฟอร์มกับลิเวอร์พูลได้ดีในระดับหนึ่งแต่เขาได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในช่วงลงรับใช้สโมสรซึ่งเป็นเหตุทำให้เขามักจะโดนจำกัดการลงเล่นอยู่บ่อยครั้งโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ล็อบบี้ฟาวเลอร์ลงรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลในช่วงที่2นะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์มีส่วนร่วมในการพาสโมสรลิเวอร์พูลเป็นรองแชมป์รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกสูงสุดในทวีปยุโรปซึ่งล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาลงรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลได้2ฤดูกาลและลงรับใช้แค่39นัดรวมทุกรายการและหมดสัญญากับสโมสรและย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุดโดยในช่วงปีค.ศ. 2007 เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรคาร์ดิฟซิตี้สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษซึ่งในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสรคาร์ดิฟซิตี้นะครับ
เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอาการบาดเจ็บเรื้อรังของเขาและในช่วงท้ายฤดูกาลเขาได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยเขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษในฐานะผู้เล่นยืมตัวซึ่งในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาก็ยังจมอยู่กับอาการบาดเจ็บเรื้อรังของเขาเช่นเดิมจนในช่วงกลางฤดูกาลสโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์ได้ยกเลิกสัญญาและได้กลับเข้าสู่สโมสรหลักอย่างคาร์ดิฟซิตี้และอยู่จนหมดสัญญาและสิ้นสุดฤดูกาลไปในท้ายที่สุดโดยเขาได้อยู่ลงรับใช้ทั้ง2สโมสรรวมกันได้2ฤดูกาลซึ่งหลังจากนั้นนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีค.ศ. 2009 ล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรนอร์ทควีนแลนด์ฟิลลี่สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศออสเตรเลียซึ่งล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาอยู่ลงรับใช้สโมสรนอร์ทควีนแลนด์ฟิลลี่ได้1ฤดูกาลโดยลงรับใช้สโมสรได้ถึง26นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากนั้นในช่วงปีค.ศ. 2010เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรเพิร์กกอรี่สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศออสเตรเลียโดยล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาได้อยู่ลงรับใช้สโมสรเพิร์กกอรี่ได้1ฤดูกาลโดยลงรับใช้เพิร์กกอรี่ได้ถึง28นัดรวมทุกรายการและได้ย้ายสโมสรอีกครั้งซึ่งเขาได้ย้ายจากสโมสรเพิร์กกอรี่เข้าสู่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยโดยล็อบบี้ฟาวเลอร์ในช่วงแรกกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเขาได้เป็นผู้เล่นนักเตะให้กับสโมสรได้เกือบครึ่งฤดูกาลและได้ผันตัวไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเมืองทองยูไนเต็ดในช่วงเวลานั้นซึ่งเขาได้เป็นทั้งนักเตะและผู้จัดการทีมในเวลาเดียวกันจนในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลล็อบบี้ฟาวเลอร์ก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลหลังสิ้นสุดฤดูกาลซึ่งล็อบบี้ฟาวเลอร์ลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรถึง590นัดและทำประตูไปถึง254นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้ได้ถึง19ฤดูกาลต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของล็อบบี้ฟาวเลอร์ต่อนะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์ในนามทีมชาตินะครับล็อบบี้ฟาวเลอร์ลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษซึ่งล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาเปิดตัวในทีมชาติอังกฤษในปีค.ศ. 1996โดยล็อบบี้ฟาวเลอร์ในนามทีมชาตินะครับเขาไม่ค่อยมีบทบาทกับทีมชาติอังกฤษเท่าไหร่นักเนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บตลอดในช่วงรับใช้ทีมชาติและเขาก็ไม่สามารถพาทีมชาติเข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้โดยล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาทำประตูให้กับทีมชาติอังกฤษได้แค่7ประตูจากการลงเล่นแค่26นัดรวมทุกรายการซึ่งล็อบบี้ฟาวเลอร์ลงรับใช้ในนามทีมชาติแค่7ฤดูกาลโดยเจ้าตัวได้ประกาศยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ. 2002และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของล็อบบี้ฟาวเลอร์สุดยอดตำนานกองหน้าที่ทำประตูมากสุดคนหนึ่งของอังกฤษและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ